บทกลอนทิ้งท้ายเรื่องยาระงับสัพพทุกข์ต้นไม่รู้ไม่ชี้นี่เอาเปลือกต้นช่างหัวมันนั่นเลือกเอาแก่นแข็งอย่างนั้นเองเอาแต่รากฤทธิ์มันแรงไม่มีกูของกูแสวงเอาแต่ใบไม่น่าเอาน่าเป็นเฟ้นเอาดอกตายก่อนตายเลือกออกลูกใหญ่ๆ6อย่างนี้อย่างละช่างตั้งเกณฑ์ไว้ดับไม่เหลือสิ่งสุดท้ายใช้เมล็ดมันหนัก6ช่างเท่ากับยาทั้งหลายเคล้ากันไปเสกคาถาที่อาถรรพ์สัพเพธัมมานาลังอภินิเวสายอันเป็นธรรมชั้นหฤทัยในพุทธนามจัดลงหม้อใส่น้ำพอท่วมยาเคี่ยวไฟกล้าเหลือได้1 ใน 3 1 ช้อนชา3 เวลาพยายามกินเพื่อความหมดสัพพโรคเป็นโลกอุดร